At the maintenance center of the Laos-China Railway, engineers are doing their routine work along the rail. Among them is Kaifa Keosingthong, a 24-year-old Lao engineer. He spoke with pride when talking about getting his dream work. เพราะว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่ตอนค่อยเข้าเรียนมหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์แล้วตอนนั้นสัมภาษณ์ไปเรียนวิศวกรรมทางรถไฟแล้วก็ตัวเองเป็นคนมักก่อสร้างมักแบบอันสายวิศวะนี่เด้แล้วก็เรียนจบมาก็พอดีเลยเรื่องนึงก็อยู่ลาวก็บ่มีผู้ใดจบสายนี้มาได้ He said that all the knowledge he had learned has been used in actual work. He also remained thankful to his Chinese colleagues for always patiently teaching him anything he needed to know to do the job. เดี๋ยวนี้แท้บ่ค่อยมีปัญหาหยังหลายแล้วแต่ว่าเฮ็ดเวียกนี่คันว่ายากบ่ก็ถือว่ายากแต่เฮาก็พยายามทำความเข้าใจและพยายามเฮ็ดนำเฮ็ดเรียนนำอาจารย์คนจีนด้วยแล้วก็อาจารย์คนจีนเขาหาวิธีสอนแบบง่ายๆเฮ็ดให้เฮาเข้าใจได้ง่ายดอกThe China-Laos Railway, a landmark project showcasing high-quality Belt and Road cooperation, began cooperation in December 2021. Since then, the China-Laos Railway has promoted regional connectivity, brought opportunities to enterprises and individuals in both countries, and injected strong impetus into economic and social development along the road. เบิ่งง่ายๆก็คือเคสสถานีเคสเมืองสถานีไกลๆสถานีจะมีการบุกเบิกแล้วก็ก่อสร้างมันยังขึ้นมาหลายแล้วก็ประชาชนเขตชาวบ้านนั้นจะมีการเขาเจ้าแบบให้บนขายเครื่องทุกอย่างนึงเห็นเขาเจ้ามีรายได้แล้วก็อันนึงก็การเดินทางสะดวกสบายแล้วก็เห็นชาวบ้านเขาเจ้าขี่ทางรถไฟไปมาสะดวกสบายเขาก็ดีใจแล้วนะรู้สึกภาคภูมิใจThe China-Laos Railway started cross-border passenger services on April 13th. Laos has since turned from a landlocked country to a land-linked hub in the region and beyond, which is the common wish of the Lao people. ตัวนี้อันที่หนึ่งก็ครอบครัวเฮาภูมิใจอยู่แล้วอันนึงเป็นครอบครัวเฮาภูมิใจที่เฮาได้เฮ็ดเวียกอยู่โครงการง่ายๆนึงนะแล้วสองกับตัวเองอีกเพราะว่าตัวอันนี้คือเป้าหมายที่ค่อยเฮ็ดบรรลุเป้าหมายของค่อยเห็นเรียกนำทางรถไฟอยู่ทางรถไฟนี้แล้วก็ญาติพี่น้องก็ดีใจกันค่อยจะพยายามจนสุดความสามารถเลยเพราะว่าพวกเขาก็มีทีมพวกเขามีเป้าหมายของพวกเขาดิที่จะเฮ็ดแล้วก็นำพายน้องคนเรามันบริบาลนักษาทางรถไฟลาวจีนนี่นะ